สวัสดีค่ะกวางนะคะวันนี้เราก็พบกันอีกครั้งค่ะกับอาจารย์แอนดรูนะคะสำหรับคำถามวันนี้ก็คือว่าเราสามารถหาผลประโยชน์จากความแตกต่างระหว่างมูลค่าที่แท้จริงและมูลค่าตลาดได้อย่างไรค่ะ How can we exploit the difference between intrinsic value and market value We're pretty relaxed today, huh? It's Friday, so we're relaxed. So the objective of valuation is to try to figure out what's the value of this stock. What is it worth? This is intrinsic value. So the first thing we need to understand is intrinsic value is about what is this stock worth, and then the market value is the price. อย่างแรกเลยนะคะคือการที่เราพูดถึง intrinsic value นะคะคือมูลค่าที่แท้จริงของหุ้นคืออะไรคือเราต้องรู้ก่อนค่ะว่าคือเราต้องการหาว่าหุ้นตัวนี้มีมูลค่าเท่าไหร่และเราก็เกิดจากการที่เราประเมินค่ามันเกิดขึ้นค่ะส่วนถ้าเป็น market value เนี่ยก็คือราคาของมันที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ So the objective in valuation is to try to identify and calculate the intrinsic value of a stock. And let's just say that the intrinsic value is 100. And if the stock is trading in the stock market at 70, that means we're going to buy it below the intrinsic value. The hope is that the market price is going to rise to the intrinsic value or even above. โอเคค่ะก็คือว่าจุดมุ่งหมายของการที่เราจะหาหรือหามูลค่าของตัวหุ้นตัวนี้นะคะเพื่อให้เรารู้ค่ะว่ามูลค่าที่แท้จริงของหุ้นตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ก็เปรียบเทียบว่าอย่างเช่นว่าหุ้นตัวหนึ่งนะคะมีมูลค่า100 บาทแต่ว่าราคาที่เขาเทรดอยู่ในตลาดเนี่ยค่ะคือ70แล้วเราก็ซื้อหุ้นตัวนี้ไว้ซึ่งมีการคาดหวังว่าหุ้นตัวนี้ในอนาคตนะคะมันอาจจะมีการขึ้นราคาให้ไปถึงกับ intrinsic value ของมันมูลค่าที่แท้จริงนะคะคือ100หรือว่าขึ้นไปเกินมากกว่านั้นนั่นเองค่ะ So the point about the difference, the whole world of investing particularly on fundamentals, investing in fundamentals of companies, is based upon the idea that nothing will stay mispriced forever. So this gap will be closed. And that's what Warren Buffett, that's what value investors around the world are trying to do, is buy stocks that have intrinsic value below the market price and hope that they rise to the market price or above. โอเคค่ะก็คือว่าการลงทุนเนี่ยนะคะถ้าเกิดเรามองการที่เราดู fundamental ของ company หรือบริษัทนั้นๆเนี่ยนะคะเราก็จะดูค่ะว่าเขามีมูลค่าอะไรเท่าไหร่อย่างไรแล้วก็การที่เราลงทุนเนี่ยเราก็หวังว่าถ้าเกิดว่ามูลค่าตัวนั้นนะคะอาจจะต่ำกว่าราคาหรือยังไงเราก็สามารถซื้อตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเราก็มีความคาดหวังว่าในอนาคตค่ะเขาจะมีมูลค่าที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ But there's two problems with this. Problem number one is you calculated the wrong intrinsic value. The market price is always right. It's just what it is. But it could be that the intrinsic value of the stock was not 70, it was 40. And you paid 100, or sorry, you paid 70 when the intrinsic value wasn't 100, it was 40. So you could first thing that can go wrong is you get your intrinsic value wrong. ปัญหาที่เกิดขึ้นในอย่างแรกนะคะก็อาจจะมีว่าการที่เราประเมินค่ามูลค่าที่แท้จริงของหุ้นนะคะอาจจะไม่ถูกต้องคือเราคิดว่าเนี่ยมันคือ70ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วมันค่าจริงๆมันอาจจะคือแค่40ก็ได้แต่ส่วนราคานะคะมันคือความจริงอยู่แล้วที่เกิดในตลาดว่ามันจะอยู่ในราคานี้เพราะฉะนั้นการที่เราซื้อไป100แต่เราคิดว่าตอนนี้มัน70เราก็อาจจะซื้อได้มูลค่าที่แท้จริงคือ70เราอาจจะซื้อได้แต่ความจริงแล้วมันอาจจะเหลือแค่40นี่ก็คือความแตกต่างที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะSo the second thing that can go wrong is that the price never moves to intrinsic value. So let's just say that you've got the right intrinsic value, but for many different reasons, the market never pushes that stock to its intrinsic value, and therefore all the work that you've done on trying to calculate the value is gone. It doesn't work. อย่างที่2นะคะก็คือว่าราคาของตลาดค่ะไม่มีทางที่จะโดนกดไปถึงมูลค่าที่แท้จริงของหุ้นนั่นเองค่ะและนี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างที่2นะคะ So some people can handle that, like they buy it, they feel comfortable about their valuation, they're going to wait 1 year, 5 years, doesn't matter. But for many people, they may say, I'm going to wait until the price starts moving. And when the price starts moving, then I'm going to buy. So this is the concept of momentum in our system, FVMR.
ค่ะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะมันอาจจะมีบางคนนะคะที่เขาสามารถลงทุนได้แล้วก็ปล่อยไปเป็นระยะเวลา1 ปีถึง 5 ปีเนื่องจากว่าเขาค่อนข้างมั่นใจเกี่ยวกับการประเมินค่าหุ้นของเขาค่ะแต่ก็จะมีบางคนนะคะที่ว่าไม่สามารถ handle ได้คือรู้สึกว่าไม่โอเคแล้วเขาก็จะรอว่าเมื่อไหร่ที่มัน price เนี่ยราคามันเกิดการขยับเกิดขึ้นนะคะเขาก็จะเกิดการซื้อขายนั่นเองค่ะหรือว่าตรงนี้นะคะเราเรียกว่าโมเมนตัมค่ะในการลงทุนแบบโมเมนตัมซึ่งเราก็มีตัวFVMR ใช่ไหมคะที่เราใช้ในบริษัทของเราค่ะในการตัดสินใจว่าจะเลือกหุ้นตัวนั้นไหม So I think that's it. It's a beautiful Friday afternoon. It's 4:30, which means I gotta jump to a phone call, but it's great to share. ค่ะตอนนี้นะคะเราก็สามารถตอบคำถามข้อนี้ได้แล้วค่ะ